สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหาไทยฟิชชิ่งสุขุมวิท85นะครับวันนี้ผมจะมาทำการอันบล็อกนะครับลอกกระแสเดือดมากนะครับตอนนี้นะครับกับเจ้า VBAT Combat ลอกหลักร้อยออปชั่นหลักพันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละเบอร์เนี่ยมันเป็นยังไงขนาดประมาณไหนนะครับงั้นเรามาเริ่มจากเบอร์ 2,000 เลยคลิปนี้ตอบโจทย์เลยอาจจะยาวนิดนึงนะครับใครที่สนใจตัวนี้อยู่ผมบอกได้เลยว่าต้องรีบนะครับมาเบอร์ 2,000ก็เบอร์ 2,000 นะครับสำหรับสายตีเหยื่อปลอมนะครับในกล่องก็จะไม่มีอะไรมานะมีแต่ถุงมาให้นะครับเพราะตัวเนี้ยมันอัดแน่นมาด้วยออปชั่นอยู่ตรงนี้ครับนี่แขนระบบเกลียวนะครับนี่แขนระบบเกลียว CNC นะครับแล้วข้อสำคัญมันใส่น็อปแต่งมาให้แล้วก็ไปซื้อชุดน็อปอย่างเดียวเนี่ยครับก็800แล้วนะผมบอกได้เลยนะครับไอชุดเนี้ยนะครับ800แล้วนะครับตัวนี้ให้มาเลยและเป็นระบบเกลียวด้วยข้อสำคัญนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ครับเบอร์ 2,000 คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับใครที่สนใจลอกตัวนี้รับรองดูคลิปนี้คลิปเดียวนะครับตัดสินใจได้เลยนะครับนี่เบอร์ 2,000 นะครับเสียงเป็นไงครับโอ้โหเสียงลั่นๆเสียงลั่นๆนะครับตัวนี้นะครับ6ลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับแขนก็เป็น CNC นะครับหมุนลื่นหมุนนิ่มและข้อสำคัญบอดี้ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับตัวเนี้ยมันออกมาแทนตัวอิตาเลียมนะครับเพราะว่าอิตาเลียมเนี่ยบอดี้บางทีมันจะบิดซ้ายบิดขวาเวลาเราใช้งานเกมหนักนะครับตัวเนี้ยเขาก็แก้มาโดยการเพิ่มความแข็งแรงของบอดี้มาให้นะครับมันเลยชื่อเจ้ารุ่น Combat เพราะว่ามันเป็นลอกเท่ทนถึก6ลูกปืนนะครับเกียร์เรโชอยู่ที่ 5.2 ก็ถือว่าเป็นรอบเร็วนะครับตรงนี้มีลูกปืนนะครับก็สายจะไม่ตีเกลียวนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตอบโจทย์ตอบทุกโจทย์เลยนะครับเสียงลั่นๆเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนิดนึงนะครับโอ้โหคลิปนี้อาจจะยาวมากนะเนี่ยนี่มีระบบกันฝาตกน้ำด้วยนะครับและข้อสำคัญตรงนี้นี่เป็นซีนยางนะครับปิดมาให้อย่างดีนะครับกิ๊กเสียงนี่ครับกิ๊กเสียงตัวแพงกิ๊กเสียงตัวแพงแล้วข้อสำคัญมีตัวล็อกตรงนี้ให้นะครับมีลูกปืนแล้วก็มีตัวล็อกข้างในนี้ให้นะครับไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะครับนี่เรียกได้ว่าตัวแพงมีสะดุ้งนะครับตัวนี้นะครับและข้างในก็มีซีนกันน้ำอยู่ข้างในนะครับแต่ผมไม่ขอแกะนะเพราะว่ามันเป็นลอกใหม่นะครับผมไม่ขอแกะข้างในนะครับเพราะว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ของใหม่นะครับฝาข้างก็เป็นระบบฝาเกลียวนะครับหมุนปิดได้เลยนะครับนี่แค่นี้เองนะครับเขาเรียกฝากันฝุ่นนะครับเบอร์ 2,000 เบอร์ 2,000 นะครับพลังเบรกอยู่ที่10กิโลโอ้โหก็เรียกได้ว่าชะโดนี่เล่นได้เลยนะครับจัดได้ยาวๆเลยนะครับกับตัวนี้นะครับใครที่มองหาลอกตีเหยื่อปลอมราคาไม่แรงนะครับจัดตัวนี้ได้เลยนะครับรับรองตอบโจทย์แน่นอนนะครับถ้าตัวนี้เปรียบเทียบกับลอกชิมาโน่ผมบอกได้เลยว่ามันประมาณชิมาโน่เบอร์ 2,500 นี่นะครับเผื่อใครนึกภาพไม่ออกนะครับประมาณลอกชิมาโน่เบอร์ 2,500 นะครับก็เป็นสายตีเหยื่อปลอมแล้วก็แนวไลท์จิกได้นะครับแนวไลท์จิกได้นะครับใส่สาย PE สัก PE 0.8 PE 1นะครับหรือว่าใครจะไปตกหมึกก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับตอบโจทย์มากฟังออปชั่นมาขนาดนี้แล้วนี่ไม่อยากบอกเลยครับว่าราคาแค่890 บาทนะครับ890 บาทความจริงได้แค่ชุดแขนเนี่ยก็เกินราคาลอกแล้วนะครับยังไม่รวมออปชั่นข้างในนะครับฉะนั้นใครสนใจจัดด่วนๆนะครับนี่แค่เบอร์ 2,000 นะนี่แค่เบอร์ 2,000 นะมาเดี๋ยวเรามาดูเบอร์ 3,000 กันครับตอนนี้มันจะเกิดปัญหาแล้วพี่ครับเบอร์ 3,000 กับเบอร์ 4,000 ขนาดต่างกันมากไหมครับพี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่อันนี้เบอร์ 3,000 นะครับตัวจะใหญ่กว่า 2,000 นิดนึงบอกไว้ก่อนนะครับตัวมันจะใหญ่กว่า 2,000 นิดนึงแต่ตรงนี้แข็งแรงมากนะครับและเสียงลั่นๆ6ลูกปืนเหมือนเดิมนะครับรอบ 5.2 เหมือนกันนะครับก็เป็นรอบเร็วนะครับเบอร์ 4,000 มาดูกันนี่ผมก็แกะจากกล่องเลยนะครับใครที่ยังตัดสินใจอยู่ผมบอกได้เลยนะไม่อยากให้พลาดนะครับเพราะว่าลอกราคาประมาณนี้แต่ออปชั่นประมาณนี้ผมว่ามันเกินคุ้มจริงๆนะครับแถมยังมีประกันซ่อมฟรีอะไหล่ฟรีจากบริษัท VBAT ให้ผมว่าเกินคุ้มแล้วแหละครับนี่ลื่นปึ๊ดแล้วไม่แกว่งเลยครับลื่นมากนี่ผมหมุนเบาๆเองนะเนี่ยไม่ได้ออกแรงเลยนะครับแค่หมุนสะกิดมันแค่นี้เองครับเนี่ยและเสียงดูเสียง3,000 กับ 4,000
ผมบอกได้เลยว่ามันใช้บอดี้ตัวเดียวกันนะครับมันใช้บอดี้ตัวเดียวกัน 3,000 สปูลตื้น 4,000 สปูลลึกเบอร์ 3,000 เนี่ยผมแนะนำสำหรับคนที่ตีเหยื่อปลอมแล้วกันนะครับตีเหยื่อปลอมตีเหยื่อชายฝั่งหรือว่าตกงานเหยื่อสดแข่งสวายนะจัดเบอร์ 3,000 หรือว่าชอบใส่สาย PE เอาว่างั้นเถอะก็จัดเบอร์ 3,000 ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครชอบใส่สาย N นะครับเป็นสายแข่งสวายหรือว่าเอาไปตีเหยื่อแบบเหยื่อตัวใหญ่นะครับใส่พวกคัน7ฟุต6 7ฟุต9อย่างเงี้ยนะครับผมแนะนำว่าซื้อเบอร์ 4,000 ก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าขนาดตัวมันเท่ากันต่างกันที่การจุสายเฉยๆแล้วข้อสำคัญราคาผมขายให้เท่ากันเลยนะครับที่990 บาทนะครับ990 บาทเท่านั้นนะครับคุณก็จะได้ลอกบอดี้โคตรแข็ง1ตัวเรียกได้ว่าลุยเกมใหญ่ได้เลยนะครับแขนเกลียวนะครับแขนเกลียว CNC นะครับน็อปแต่งนะครับเสียงแต่งนะครับผมลืมบอกตัวนี้มันเจ๋งมากนะครับตัวเนี้ยคือปกติเวลาเราใช้ลอกพวกรุ่นเก่าๆใช่ไหมครับใช้ลอกพวกรุ่นเก่าๆเนี่ยบางทีเราต้องไปเสริมผ้าเบรกหรือว่าเราต้องไปทำให้คือเบรกมันหมุนแล้วมันเข้าเกียร์เร็วนะครับผมจะเรียกมันว่าฟาสต์เบรกแล้วกันนะครับคือเราหมุนไม่กี่ทีเบรกมันล็อกเลยนะครับเนี่ยเรียกได้ว่าดีมากผมชอบมากนะครับฟาสต์เบรกคือบางตัวถ้าเป็นพวกชิมาโน่ตัวเก่าๆบางทีหมุนแล้วหมุนอีกหมุนแล้วหมุนอีกยังไม่ถึงเบรกที่เราต้องการแต่เนี่ยหมุน3ทีเนี่ยครับมันล็อกเบรกมันแน่นเลยแต่ว่ามันไม่ได้ล็อกตายนะครับเบรกมันแน่นเลยนะครับคือเบรกที่ดีต้องออกได้นะไม่ใช่เบรกล็อกตายนะครับรอบที่ดีเบรกต้องออกได้นะครับก็เรียกมันว่าฟาสต์เบรกแล้วกันผมชอบนะครับหมุนไม่กี่ทีหมุน 2-3 รอบมันก็เข้าเบรกแบบสมมุติ 100% หมุน3 รอบก็80-90% ไปเลยอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันทำให้เราสามารถสู้ปลาได้ไวนะครับบางคนหมุนปุ๊บแล้วก็สู้ได้เลยนะครับมันทำให้เร็วแล้วก็ตัวนี้เป็นสปริงโชคนะครับเป็นสปริงโชคจะตีแรงแค่ไหนมันก็ไม่สับเนี่ยครับเนี่ยมันก็ไม่สับนะครับเขาเรียกสปริงโชคก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์นะครับในงบ990 บาทผมว่ามันก็เกินคุ้มแล้วนะ990 บาทนะครับเบรกอยู่ที่ผมลืมไปเลยเบรกอยู่ที่10 กิโลนะครับฉะนั้นเพียงพอต่อการใช้งานและเนี่ยผมหมุนเบาๆเองนะเนี่ยมันนิ่งมากแล้วข้อสำคัญนะมันแข็งแรงครับเสียงมันลั่นเบรกมันเป็นฟาสต์เบรกหมุน2 รอบเนี่ยเข้าเบรกแบบสู้ปลาเลยนะครับเรียกได้ว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับมาตัดสินใจกันได้แล้วนะเบอร์ 3,000 กับเบอร์ 4,000 นะใครชอบจุกสายเล็กหรือใส่สาย PE นะครับผมแนะนำเบอร์ 3,000 แนวไลท์จิกนะครับตีเหยื่อปลอมชายฝั่งแนะนำเบอร์ 3,000 ส่วนคนที่เอาไปแคสเหยื่อแบบเหยื่อสัก30 กรัม 40 กรัมตัวใหญ่ๆนะผมแนะนำเบอร์ 4,000 ใส่สายสัก PE 2 PE 3นะครับแนะนำเบอร์ 4,000 นะโอเคประมาณนี้ราคาเดียวกัน990 บาทนะครับ990 บาทนะโคตรคุ้มผมบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มใครช้าหมดนะครับมาเบอร์เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเบอร์ 5,000 กับเบอร์ 6,000 และนี่ตัวขายเลยสายหน้าดินต้องจัดแล้วครับตัวนี้สายหน้าดินต้องจัดเลยนะครับผมยังแอบเอาไว้ใช้เลยนะแต่ว่าไม่รู้จะมีคนมาขอซื้อหรือเปล่านะครับครั้งที่แล้วผมแอบไว้ตัวหนึ่งก็มีคนมาปล้นไปเรียบร้อยนะครับบอกว่าเอาของเฮียแหละกินทีนั่นไงมาเบอร์ 5,000 กับเบอร์ 6,000 ครับคือลอกพวกเนี้ยนี่บอดี้ที่ผมดูด้วยสายตานะครับบอดี้ต่างกันนิดเดียวนะครับแต่เรื่องการจุสายเนี่ยต่างกันพอสมควรตัวนี้ 5,000 นะครับตัวนี้ 6,000 นะดูเห็นไหมสปูลมันต่างกันพอสมควรนะครับส่วนออปชั่นข้างในเหมือนกันนะครับ6 ลูกปืนสแตนเลสนะครับกันน้ำเค็มอยู่แล้วนะครับแขน CNC นะครับมาพร้อมน็อปแต่งแล้วก็เสียงลั่นๆนี่เสียงลั่นๆตัวนี้ลูกค้าผมซื้อเป็นโรงงานเขื่อนครับ10 ตัวแกบอกว่ารักเลยนะครับรักเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็หมุนลื่นมากนะครับเป็นฟาสต์เบรกคือหมุนปึ๊ดล็อกเลยนะครับเนี่ยครับชอบมากนะครับเสียงลั่นๆนะก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับก็มีเบอร์ 5,000 กับเบอร์ 6,000 ส่วนใครนะครับเอางี้จะแนะนำไงดีเบอร์ 5,000 เนี่ยผมแนะนำงี้ดีกว่าครับสำหรับคนที่เอาไปใส่คันแคสแบบ 7.9 ฟุตอย่างเงี้ยนะครับตีป๊อปตีเหยื่อแคส30-40 กรัมนะครับใส่สายสัก PE 2.5 PE 3ผมแนะนำว่าเบอร์ 5,000 ได้เลยครับน่าจะจุได้อยู่ประมาณนัก200 เมตรโดยประมาณ
นะครับอยู่ที่ยี่ห้อ PE ที่พวกพี่ๆน้องๆใส่ด้วยนะครับเสียงลั่นๆนะครับโอ้โดนมากอ่ะนี่ดูข้างในกันนิดนึงครับโอ้ไม่อยากจะหลุดเลยฝานี่ครับการเก็บงานมาดีมากห้องเบรกขนาดใหญ่ครับและตรงเนี้ยมีการล็อกเอาไว้นะครับล็อกลูกปืนเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับบางคนชอบไปแกะบนเรือไปแกะริมน้ำนะครับบางทีไอ้พวกนี้มันหล่นนะครับตอนเนี้ยทาง VBAD เขาก็แก้มาให้ล็อกให้เรียบร้อยนะครับมาพร้อมซีนข้างในสีขาวนะครับข้างในก็จะมีซีนกันน้ำอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้เรียกได้ว่าตอบโจทย์สำหรับสายทะเลเลยนะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาให้เราไปจิกกิ้งนะครับแต่ว่าผมมองว่าถ้าเอามาตกสวายเนี่ยมันก็มันไปอีกแบบครับเอาไปแข่งสวายก็มันไปอีกแบบจะเอาไปตีป๊อปตีเหยื่อสดก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนชุดนี้นะครับลูกค้าผมเนี่ยเอาไปจับคู่กับคันหมาป่า 7.9 ครับก็เอาไปตีกระมงแถวละนองนะครับก็โดนไซส์10มาสบายๆนะครับเพราะว่าตัวนี้บอดี้มันแข็งมากมันจะไม่เหมือนกับตัวอิตาเลียมตัวเก่านะครับที่บอดี้มันอ่อนนะครับมันจะบิดซ้ายบิดขวาแต่อิตาเลียมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาให้ลูกปืนเยอะกว่าก็จริงนะครับแต่ความจริงลูกปืน6ตลับมันก็เพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับแลกมากับบอดี้ที่แข็งแรงไม่บิดตัวผมมองว่ามันต้องสร้างที่จะตอบโจทย์มากกว่านะครับเบอร์ 5,000 นะครับราคาอยู่ที่1,090 บาทนะเบอร์ 5,000 อยู่ที่ 1,090 บาทส่วนเบอร์ 6,000 นะครับตัวนี้ที่ใครจะเป็นสายเขื่อนนะครับสายเขื่อนสายเรียกอะไรนะสายเขื่อนสายหน้าดินมือแม่น้ำมือเขื่อนมือชายฝั่งนะครับจัดเบอร์ 6,000 นะครับใส่เอ็นสัก30 ปอนด์40 ปอนด์นะครับหรือจะใส่50 ปอนด์โหลดก็ได้นะครับสบายๆนะครับตอบโจทย์นะครับ12 กิโลพลังเบรกนะครับคือพลังเบรกเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราตกปลาได้แค่12 กิโลนะครับพลังเบรก12 กิโลก็คือว่าเรายกลูกตุ้มหรือว่าเราใช้เครื่องดึงนะครับมันได้ที่12 กิโลฉะนั้นถามว่าเพียงพอไหมผมว่าเพียงพอนะพวกนี้ครับการที่เราใช้เบรกเยอะไม่ได้แปลว่าดีนะครับบางทีมันจะทำให้ปลาปากฉีกนะครับแล้วก็เราอดได้ตัวเพราะว่าเราปิดเบรกแน่นเกินไปนะครับอย่างผมเมื่อก่อนเนี่ยผมไปลงทะเลใช่ไหมครับผมก็จะหาลอกเบรกหนักๆไปเลยพวกเบรกแบบ30 โลเบรก25 โลนะครับไปตกผมก็ว่าทำไมของผมมันไม่ค่อยได้ตัวเลยวะอัดหลุดอัดหลุดอัดหลุดเบรกมันแน่นไปนะครับไตนี่เบรกลอกธรรมดาเลยเบรกปี๊ดได้ทุกตัวนะครับบางทีเบรกแน่นเกินไปก็ไม่ดีนะครับฉะนั้นมันไม่ได้วัดที่พลังเบรกอย่างเดียวนะครับมันวัดกันที่แบบดึงเขาสู้บ้างเราสู้บ้างนะครับผ่อนสั้นผ่อนยาวเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับโอเคเบอร์ 6,000 นะครับอยู่ที่ 1,190 บาทนะครับ 1,190 บาทบวกค่าส่ง EMS นะครับคุณจะซื้อกี่ตัวก็ได้ซื้อ5ตัวผมเหมาค่าส่ง EMS ให้เลย50 บาทนะครับแต่ถ้าเกิน5ตัวขอ100นะมันหนักนะครับโอเคก็รีบสั่งเข้ามานะครับที่ Facebook Fanpage หาดไทยฟิชชิ่งสุขุมวิท85นะครับหรือทักไลน์มาได้เลยนะครับด้านล่างนะครับใครที่ดูมาจาก YouTube นะครับทักไลน์หรือทัก Facebook มานะครับเพราะว่า YouTube เนี่ยเราไม่ได้ตอบข้างล่างนะครับส่วนใครดูมาจาก TikTok นะครับทักมาได้เลยนะครับด่วนๆนะครับก่อนที่จะหมดนะครับก็เรียกได้ว่าออปชันเนี่ยเกินคุ้มจริงๆนะครับมาเบอร์ 2,000 สำหรับสายเหยื่อปลอมผมแนะนำสำหรับสายเหยื่อปลอมแล้วก็งานไลจิกแล้วก็งานตกหมึกนะครับผมแนะนำเบอร์ 2,000 สปิวได้นะใครจะเอาไปสปิวได้เลยนะครับ890 บาทเสียงลั่นๆนะครับ 3,000 4,000 สำหรับมือแข่งสวายแล้วก็แคสเหยื่อชายฝั่งแล้วก็พวกตีเหยื่อสดนะครับ990 บาทจัดไปนะครับราคาเดียวกันนะครับเบอร์ 5,000 ครับสายจิกกิ้งสายตีป๊อปตีเหยื่อแคสขนาดใหญ่นิดนึงนะครับแล้วก็พวกตกหน้าดินใส่คันสัก8 ฟุต 9 ฟุตนะครับแนะนำเบอร์ 5,000 นะครับ 1,090 บาทผมบอกได้เลยว่าได้แค่ไอชุดแขนเนี่ยก็จะ1,000แล้วนะครับเกินคุ้มจริงๆนะครับแล้วก็เบอร์ 6,000 ครับพี่เบิ้มของเราแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่นะต้องเข้าใจก่อนมันไม่ได้ใหญ่นะเบอร์มัน 6,000 แต่ว่าลอกมันไม่ได้ตัวใหญ่ยักษ์นะครับลอกมันก็จะประมาณเบอร์ชิมาโน่เลยเอาง่ายๆตัวเนี้ยมันเบอร์เดียวกับชิมาโน่เลยใครคิดไม่ออกกลับไปดูลอกชิมาโน่ที่บ้านนะครับเบอร์เดียวกันเลยอารมณ์แบบขนาดใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่ตัวเนี้ยมันบึกบึนกว่าเดี๋ยวให้ดูนี่อันนี้เบอร์ 5,000 นะครับชิมาโน่เบอร์ 5,000 ดูดิผมบอกแล้วว่าขนาดมันเท่ากันครับก็คือถ้าใครพอนึกพอแบบเฮ้ยพี่ขนาดมันประมาณไหนอันนี้ชิมาโน่เบอร์ 5,000 อันนี้ลอก VBAD เบอร์ 5,000 เห็นไหมครับมันไล่เลี่ยกันนิดเดียวนะครับฉะนั้นยึดชิมาโน่เป็นหลักก็ได้นะครับเผื่อใครมีลอกชิมาโน่อยู่ที่บ้านนะครับ
ตอบโจทย์แน่นอน ตอบโจทย์แน่นอนครับ เบอร์ 6,000 นี่ลั่นเบรก12กิโลนะครับเดี๋ยวดูรอบให้นิดนึงเป็นรอบเร็วอยู่5.1 ยังเป็นรอบเร็วอยู่นะครับก็ใครที่หมดพายุนี้นะครับมีแผนจะไปหลักแก๊สนะครับไปหลักแก๊สไปจิกกิ้งนะครับไปตีป๊อปไปแคสเหยื่อจิกนะครับหรือว่าใครมีหมายที่จะต้องไปตีเหยื่อสดผมแนะนำว่าติดไอตัวนี้ไปได้เลยครับรับรองตอบโจทย์แน่นอนราคาแบบน่ารักราคาน่ารักนะครับโอเคเดี๋ยวรายละเอียดผมฝากเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับรบกวนลงไปอ่านเพิ่มเติมกันนิดนึงนะครับไม่อยากให้พลาดเพราะมันมาน้อยมากนะครับหมดแล้วก็หลังปีใหม่นะครับหมดแล้วก็หลังปีใหม่นะครับใครที่สนใจอยากจะวางมัดจำหรืออยากจะล็อกเอาไว้ก่อนก็สามารถทำได้นะครับแนะนำเลยคุ้มมากโอเคงั้นเดี๋ยวผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ